อันนี้จะดื้ออันนี้มีพฤติกรรมอะไรของพี่ทูที่พี่ปิวแบบอยากจะรู้จักเขามากขึ้นก็มีประมาณตีมือที่กัดแล้วตีมือตีมือตีมือหรอตีมือยังไงอ่ะดื้อตาใสดื้อตาใส